เอาละครับเรามาเจาะลึกกันเลยกับสงครามค้าปลีกที่ต้องบอกว่าดุเดือดที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทยเลยก็ว่าได้ซึ่งสมรภูมินี้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลยนะครับมันอยู่แค่ปากซอยหน้าบ้านของพวกเราทุกคนนี่เองแหละครับมันคือการต่อสู้เพื่อชิงพื้นที่ในชีวิตประจำวันระหว่างยักษ์ใหญ่ที่ไม่มีใครไม่รู้จักกับผู้ท้าชิงที่กำลังเติบโตขึ้นมาอย่างน่ากลัวจริงๆนี่คือตัวเลขมูลค่าตลาดร้านสะดวกซื้อของไทยในปี 2567 ครับ600,000 ล้านบาทใช่ครับฟังไม่ผิด600,000 ล้านบาทตัวเลขมหาศาลขนาดนี้เนี่ยทำให้เราเห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับว่าทำไมการต่อสู้ครั้งนี้ถึงได้ดุเดือดเลือดพล่านกันขนาดนี้เพราะมันคือการแย่งชิงเค้กก้อนที่ใหญ่ที่สุดก้อนหนึ่งในเศรษฐกิจไทยเลยทีเดียวแล้วถ้าถามว่าใครคือเจ้าตลาดโอ้โหก็คงไม่มีใครปฏิเสธได้เลยครับว่า7-Eleven คือเบอร์หนึ่งตัวจริงเป็นราชาผู้ครองบัลลังก์นี้มาอย่างยาวนานด้วยส่วนแบ่งตลาดที่มากกว่า 70% เรียกว่าทิ้งห่างคู่แข่งแบบไม่เห็นฝุ่นเลยครับเป็นภาพที่ดูเหมือนว่ายากมากที่จะมีใครมาโค่นลงได้หัวใจหลักที่ทำให้7-Elevenเขาสำเร็จเนี่ยคือการวางตำแหน่งตัวเองเป็นเหมือนตู้เย็นของชุมชนครับนึกภาพตามนะครับเวลาของในบ้านขาดกระทันหันหิวดึกๆหรือของใช้หมดตอนเช้าเรานึกถึงที่ไหนก่อนครับ7-Eleven ใช่ไหมครับมันคือการซื้อที่รวดเร็วแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ทันทีแต่คำถามที่น่าสนใจก็คือแล้วร้านค้าเล็กๆจากต่างจังหวัดทำยังไงถึงมาสั่นคลอนอาณาจักรที่ดูยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้นี่แหละครับคือเรื่องราวของผู้ท้าชิงที่บอกเลยว่าไม่ได้มาเล่นๆและผู้ท้าชิงคนนั้นก็คือ CJ Mall ครับเราจะมาลองแกะรอยกันดูว่าจากจุดเริ่มต้นที่หลายคนอาจจะไม่ได้สนใจด้วยซ้ำเขากลายมาเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดของ 7-Eleven ได้ยังไงกันโอ้โหดูเส้นทางการเติบโตนี่สิครับมันก้าวกระโดดมากๆเรื่องจากร้านค้าส่งเล็กๆแค่2คูหาเองนะที่ราชบุรีในปี 2548แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงตอนที่กลุ่มคาราบาวเข้ามาลงทุนในปี 56แต่ที่พีคสุดๆเลยคือช่วงโควิดนี่แหละครับรายได้พุ่งทะลุไป 30,000 ล้านจนวันนี้มีสาขาปาเข้าไปกว่า 1,700 แห่งแล้วและเป้าต่อไปคือ 3,000 แห่งทั่วประเทศไม่ธรรมดาเลยจริงๆแต่ทีนี้หัวใจของ CJ เขาไม่ได้อยากจะเป็นตู้เย็นเหมือนเซเว่นนะครับเปล่าเลยเขากำลังสร้างตัวเองให้เป็นเหมือนห้องนั่งเล่นและห้องครัวของชุมชนต่างหากซึ่งมันไม่ใช่แค่ที่ที่แบบแวะมาซื้อของที่ขาดนะแต่เป็นที่ที่คนตั้งใจจะมาเดินมาเลือกซื้อของใช้เวลาอยู่ที่นี่และสุดท้ายอาจจะได้อะไรกลับไปเยอะกว่าที่คิดไว้ตอนแรกซะอีกดังนั้นจุดที่สำคัญที่หลุดเลยก็คือกลยุทธ์ของ CJ เนี่ยเขาไม่ได้คิดจะสู้กับ 7-Eleven แบบตัวต่อตัวไม่ได้พยายามจะเป็น 7-Eleven ที่ถูกกว่าแต่เขากำลังสร้างร้านค้ารูปแบบใหม่ขึ้นมาทั้งหมดเลยครับมันคือการเปลี่ยนกติกาของเกมไม่ใช่แค่พยายามเล่นเกมเดิมให้ดีขึ้นงั้นเรามาดูกันดีกว่าครับว่าอาวุธลับ4อย่างที่ทำให้ CJ เขาทำได้ขนาดนี้มันมีอะไรบ้างและนี่ก็คือ4เสาหลักในสูตรสำเร็จของ CJ ครับ 1. คือการสร้างการรับรู้ด้านราคา 2. คอนเซปต์ไมโครมอลล์ 3. การควบคุมสาขาด้วยตัวเอง และ 4. ยุทธศาสตร์ป่าล้อมเมืองเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันทีละข้อเลยมาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยการสร้างการรับรู้เรื่องราคาคือเคล็ดลับของเขาเนี่ยไม่ใช่การทำให้ของทุกอย่างในร้านถูกที่สุดนะไม่ใช่เลยแต่คือการเจาะไปที่สินค้าที่จำเป็นจริงๆสินค้าที่คนใช้เทียบราคาบ่อยๆอย่างเช่นข้าวสารไข่ไก่น้ำดื่มแล้วกดราคาสินค้าพวกนี้ให้ถูกกว่าคู่แข่งแบบเห็นได้ชัดเพราะของจำเป็นมันดูถูกในหัวของคนซื้อก็จะรู้สึกไปเองเลยว่าร้านนี้โดยรวมแล้วคุ้มค่านะข้อที่2นี่ก็เจ๋งมากคอนเซปต์ไมโครมอลล์มันคือการเปลี่ยนร้านสะดวกซื้อธรรมดาให้กลายเป็นเหมือนห้างย่อมๆเลยครับพอเราเดินเข้าไปปุ๊บจะเจอถึง5ร้าน5โซนในที่เดียวกันมีทั้งซูเปอร์มาร์เก็ตโซนเครื่องสำอางนายบิวตี้ของใช้ในบ้าน A-Home สินค้าไลฟ์สไตล์อย่าง UNO ไปจนถึงเพทฮับสำหรับน้องหมาน้องแมวเห็นไหมครับมันเปลี่ยนพฤติกรรมการซื้อของเราไปเลยจากที่ตอนแรกแค่จะมาซื้อของที่จำเป็นกลายเป็นมาเดินดูของที่อยากได้ทันทีข้อที่3ครับอันนี้คือความแตกต่างที่สำคัญมากเรื่องโมเดลธุรกิจคือ 7-Eleven เนี่ยเขาใช้ระบบแฟรนไชส์เป็นหลักใช่ไหมครับซึ่งมันก็ทำให้ขยายสาขาได้เร็วมากเหมือนไฟลามทุ่งเลยแต่ข้อเสียก็คือการควบคุมร้านแต่ละสาขามันจะน้อยลงในขณะที่ CJ เขาเลือกทางที่ยากกว่าคือบริหารสาขาส่วนใหญ่ด้วยตัวเองเลยถึงแม้ว่าตอนแรกมันจะโตช้ากว่านะแต่มันแลกมากับการควบคุมที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดทั้งเรื่องราคาคุณภาพและที่สำคัญสุดๆเลยคือกำไรก็เก็บไว้ได้เต็มๆและอาวุธชิ้นสุดท้ายโอ้โหอันนี้เหมือนถอดแบบมาจากตำราพิชัยสงครามเลยยุทธศาสตร์ป่าล้อมเมืองคือแทนที่จะกระโดดเข้ามาสู้ในสนามรบที่เดือดที่สุดในกรุงเทพตั้งแต่แรกไม่ทำครับ CJ เลือกที่จะไปสร้างฐานที่มั่นไปยึดหัวหาดในต่างจังหวัดก่อนไป
สร้างฐานลูกค้าที่เหนียวแน่นในพื้นที่ที่การแข่งขันยังไม่สูงมากพอฐานแน่นปุ๊บค่อยๆคืบคลานล้อมเข้ามาในเมืองหลวงแน่นอนครับเมื่อบัลลังก์เริ่มสั่นคลอนมีเหรอที่ราชาอย่าง7-Eleven จะอยู่นิ่งๆไม่มีทางเรามาดูกันครับว่าพวกเขาสวนกลับด้วยกลยุทธ์อะไรและนี่คือคำตอบของ7-Eleven ครับการเปิดโซนใหม่ที่ชื่อว่า All Grocer คู่บ้านคู่ครัวโอ้โหชื่อก็บอกชัดเจนเลยนะว่านี่คือการสวนกลับโมเดลซูเปอร์มาร์เก็ตของ CJ แบบตรงๆเลยเหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าเฮ้ คุณทำอะไรได้เราก็ทำได้เหมือนกันโซนนี้เนี่ยจะเปลี่ยนภาพ 7-Eleven ที่เราคุ้นเคยไปเลยนะครับจะมีชั้นวางของที่สูงขึ้นขายของแบบยกแพ็คชิ้นใหญ่ๆบรรยากาศจะเหมือนเราเดินอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดย่อมเลยตอนนี้เขากำลังทดลองให้บริการอยู่ประมาณ21สาขานำร่องและที่น่าสนใจก็คือจริงๆแล้วมันเป็นการต่อยอดจากแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เขามีพื้นฐานแน่นอยู่แล้วนั่นเองครับต้องบอกว่าการขยับตัวครั้งนี้ของ 7-Eleven เนี่ยมันไม่ใช่แค่การเพิ่มสินค้าเข้ามาเฉยๆนะครับแต่มันคือการ repositioning หรือก็คือการปรับตำแหน่งของแบรนด์ครั้งใหญ่เลยจากภาพของร้านอิ่มสะดวกกำลังจะกลายมาเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตประจำชุมชนแบบเต็มตัวและเป้าหมายในเชิงตัวเลขก็ชัดเจนมากๆครับตอนนี้เนี่ยยอดซื้อเฉลี่ยต่อบินของ 7-Eleven จะอยู่ที่ประมาณ88 บาทแต่เป้าหมายของเขาก็คือการมีโซน All Grocers ที่ขายของชิ้นใหญ่ขึ้นจะช่วยดันยอดซื้อหรือที่เรียกว่า basket size ให้พุ่งขึ้นไปถึง100ถึง120 บาทต่อบินให้ได้การต่อสู้ครั้งนี้มันได้ขีดเส้นแบ่งสนามรบขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยครับและมันกำลังจะกำหนดอนาคตการซื้อของใกล้บ้านของพวกเราทุกคนเลยถ้าเราลองเอา2ค่ายนี้มาเทียบกันหมัดต่อหมัดนะจะเห็นเลยว่า 7-Eleven เนี่ยมีจุดแข็งเรื่องระบบโลจิสติกกับเงินทุนที่เรียกว่าหาตัวจับยากแต่ความท้าทายก็คือจะเปลี่ยนภาพลักษณ์จากร้านที่เน้นเร็วไปสู่ร้านที่เน้นครบได้ยังไงส่วนทาง CJ จุดแข็งคือการทำให้คนรู้สึกว่าราคาคุ้มค่าและความคล่องตัวในการเจาะตลาดท้องถิ่นแต่โจทย์ใหญ่ของเขาก็คือจะขยายระบบโลจิสติกกับหาเงินทุนให้ทันกับการเติบโตที่รวดเร็วได้ยังไงแก่นแท้ของการเดิมพันครั้งนี้มันต่างกันสุดขั้วเลยครับ 7-Eleven เขาเดิมพันว่าเวลาคือสิ่งที่มีค่าที่สุดคนยอมจ่ายแพงขึ้นอีกนิดเพื่อแลกกับความเร็วและความใกล้บ้านในขณะที่ CJ เดิมพันว่าไม่ความคุ้มค่าต่างหากที่สำคัญกว่าคนยอมเดินทางไกลขึ้นอีกหน่อยเพื่อราคาที่ดีกว่าและของที่ครบครันกว่าสิ่งที่ชัดเจนที่สุดในตอนนี้ก็คือกติกาของเกมมันเปลี่ยนไปแล้วครับการต่อสู้ครั้งนี้มันไม่ได้วัดกันแค่ความสะดวกอย่างเดียวอีกต่อไปแล้วแต่มันวัดกันที่ว่าใครจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์กลางของชุมชนตัวจริงได้และสุดท้ายสงครามครั้งนี้คือการต่อสู้เพื่อแย่งชิงพื้นที่ในละแวกบ้านของเราทุกคนนี่แหละครับคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายก็คือแล้วใครจะเป็นผู้ชนะระหว่างร้านค้าที่อยู่ใกล้ที่สุดกับร้านค้าที่ครบครันที่สุดคำตอบของคำถามนี้บางทีอาจจะอยู่ในก้าวต่อไปที่เราทุกคนเลือกเดินออกจากบ้านนั่นเองครับ